สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม TGA นะครับผมกับการรีวิวตัวละครตัวใหม่เนาะก็ลิเซชุดว่ายน้ำนะครับเจลิสชุดว่ายน้ำของเรานะฮะก็ส่วนตัวจากที่เล่นมาเนาะค่อนข้างที่จะเก่งนะครับเก่งเนาะแต่แค่อาจจะไม่สุดในตอนนี้นะครับเพราะว่าตัวมันเพื่อนมันค่อนข้างเก่าเนาะมีเพื่อนใหม่มีแค่ตัวนิชิกินะครับที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่เป็นตัวเก่าหมดเลยนะครับผมก็คือตัวของลิเซมีเซลก็ดีขึ้นนะครับลิเซคริสต์มาสเนาะ แล้วก็วาเลนไทน์ก็ค่อนข้างที่จะโอเคครับค่อนข้างที่จะอึดแต่ว่าคิดว่าอนาคตก็น่าจะต้องมีตัวมาแทน2ตัวนี้นะครับผมเนาะมาเรามาดูสกิลกันก่อนนะครับผมเราเริ่มที่ลูกบอลกันก่อนดีกว่าเนาะลูกบอลก็เวล18แล้วนะครับผมแล้วก็มันบอกว่าหลังจากที่ตัวลิคเซเนี่ยลงมือหรือเมื่อพันธมิตรนะครับไม่มีองค์กรนะได้รับความเสียหายจากเป้าหมายเดี่ยวนะก็คือจากการโดนตีเดี่ยวเนาะ Attack HP ของตัวลิเซเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 4% นะครับสูงสุดเนี่ย 16% นะครับแล้วก็ถ้าตัวเลือดต่ำกว่า 50% เป็นครั้งแรกนะครับ All Stat ของตัวลิเซเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 6% นะครับผมแล้วก็อัพแรงให้ตัวเองเนี่ยเป็นเลเวล 3 ด้วยนะครับผมเนาะก็ง่ายคือตัวมันเป็นสายดาเมจนะครับเพราะฉะนั้นการซับพอร์ตเพื่อนเนี่ยก็ไม่ได้จะหลากหลายแต่ว่าก็มากพอในเมตานี้นะครับเนาะ ต่อมาดูที่สกิลกันก่อนนะครับผมสกิลแรกครับผมก็ Active Skill เนาะตีเดี่ยวนะครับอันนี้เนี่ยจริงๆตอนแรกผมจะทำลีกเนาะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยตัวของลิเซมันตีหมู่นะครับก็เลยคิดเฮ้ยไม่มีองค์กรมันมีตัวตีหมู่แล้วแต่ไปมาก็คือกลายเป็นตีเดี่ยวเฉยเลยนะครับงงครับงงสุดๆนะครับแต่ไม่เป็นไรผมคิดว่าไม่มีองค์กรเนี่ยก็คงจะไม่มีตัวตีหมู่แล้วนะเพราะว่าตีลำพังแค่มันตีเดี่ยวเนี่ยก็คือแรงและโกงมากๆแล้วนะครับสำหรับตัวตีเดี่ยวเนาะมาอ่านสกิลกันก่อนนะครับทำดาเมจ 520% นะครับของพลังโจมตีเนาะเป็นขึ้นขั้นยอดนะครับขึ้นขั้นยอดเนี่ยก็คือความเสียหายที่สกิลนี้สร้างเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 40% นะครับแล้วก็เมื่อเป้าหมายมีโล่เนี่ยตัวคูณสกิลนี้จะเพิ่มขึ้น 60%หากเป้าหมายไม่มีโล่นะครับจะตีเป็นแบบไม่สนเดฟแล้วก็ไม่สนอัตราบล็อกนะครับ แล้วก็หลังจากที่ตีเสร็จเนี่ยจะมอบโล่ให้ฝ่ายเรานะครับโดยโล่ที่ได้เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 25% ของความเสียหายที่สร้างนะครับซึ่งถือว่าหนามากๆเนาะถ้าเทิร์นแรกสแปมรีเซ็ตได้เนี่ยถ้าไม่มีตัวลบโล่นี่ผมบอกเลยว่าโล่หนามากนะครับต่อมาสกิลแพสซีฟเนาะเริ่มที่0 ดาวนะครับผมเมื่อเริ่มเทิร์นของฝ่ายเรานะครับตัวของรีเซ็ตเนาะจะได้รับโล่ 15% ของแม็ก HP นะครับไม่ใช่แม็กของแม็ก HP ของ HP นะครับสูงสุดเป็นเวลา1เทิร์นเนาะแล้วก็แอคแท็กเนี่ยเพิ่มขึ้น 30%นะครับ เมื่อมีตัวละครฝ่ายเราได้รับความเสียหายจากสกิลที่ใช้งานแบบเป้าหมายเดี่ยวก็คือโดนตีเดี่ยวเนาะหากตัวของลิเซเนี่ยมีโล่นะครับจะทำการรับความเสียหายครึ่งหนึ่งนะครับมาแทนเนาะแล้วก็จากนั้นเนี่ยไม่ว่าตัวเองจะมีโล่หรือไม่นะครับตัวของลิเซเนี่ยจะทำการอ่าตีตีสวนเนาะตีสวนนะครับคืนขั้นยอดนะครับเท่ากับ 150% ของ Attack นะครับแล้วก็หลังจากที่โต้กลับเนี่ยตีกลับแต่ละครั้งเนาะความเสียหายของสกิล ที่ไม่ใช่สกิลใช้งานก็คือ Passive Skill นะครับตัวละครฝ่ายเราเนี่ยทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 15% เป็นเวลา1เทิร์นสูงสุดได้3ครั้งนะครับขึ้นขั้นยอดก็เมื่อกี้เนาะที่เราอ่านกันนะครับพูดง่ายคือตัวมันเนี่ยถ้าโดนตีเดี่ยวเนี่ยแล้วมันมีโล่อยู่มันก็จะทำการเขาเรียกว่าอะไรตีสวนนะมีการเคาน์เตอร์นะครับเมื่อเพื่อนโดนตีเดี่ยวปุ๊บตัวเองมีโล่อยู่รับดาเมจแทนเพื่อนตีสวนรับดาเมจแทนเพื่อนตีสวนประมาณนี้นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ตีสวนเนี่ยเพื่อนก็ ทั้งหมดเนาะเพื่อสกิลฝ่ายทั้งหมดเนาะก็จะได้รับความสามารถในการเพิ่มดาเมจของสกิลแอคทีฟของขออภัยของสกิลแพสซีฟนะครับต่อมาเอฟเฟกต์2ดาวขออภัยเอฟเฟกต์1ดาวนะครับผมเมื่ออยู่ในสนามนะครับตัวละครฝ่ายไม่มีองค์กรของเรานะครับจะได้รับบัฟต่อไปนี้เนาะเบสเบสสเตตนะครับ30%อ่านไม่ผิดนะครับเบสสเตต30%เมื่อ HP แล้วก็เมื่อ HP สูงกว่า40%นะครับแอคแท็กจะเพิ่มขึ้น10%แล้วก็ความหนาเพิ่มเติมที่สร้างเนี่ยเพิ่มขึ้น18%นะครับผมแล้วก็เมื่อ HP ต่ำกว่า40%ความสามารถด้านเดฟนะครับจะเพิ่มขึ้น20%นะครับผมความเสียหายเพิ่มเติมที่ได้รับเนี่ยลดลง12%นะครับแล้วก็ทุกๆการใช้งาน2ครั้งระดับของสกิลจะเพิ่มขึ้นหมายความว่าถ้าสมมุตินิชิกิเราใช้การ์ดไป2ใบเนาะหลังจากนั้นเนี่ยนิชิกิจะได้อัพแรงการ์ดทุกใบบนมือแล้วก็บนสล็อตที่เราเล่นด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถเล่นได้หลายแบบเนาะเราจะเล่นแบบนิชิกิแล้วก็ลิเซเก็บไว้หนึ่งใบเนาะแล้วก็พอเทิร์นต่อมาปุ๊บถ้าลิเซเขียวเราขึ้นมือเยอะนะครับแล้วก็ใช้แค่ลิเซเขียวอีกใบหนึ่งนะครับแล้วทีนี้บนมือเราทั้งหมดเนี่ยลิเซก็จะได้ลิเซเขียวก็จะได้รับการอัพแรงเนาะ
มันเป็นการเขาเรียกว่าดองสแต็กข้ามเทิร์นนะครับผมมันสามารถเล่นได้นะก็อาจจะเล่นเป็นลิเซคิดมัดลิเซเขียวแล้วก็ตัวของนิชิกิก็ได้นะครับแล้วก็เทิร์นต่อมาเนี่ยเราก็ดูว่าการ์ดใบไหนเยอะสุดเราก็ใช้ตัวละครใบที่สองใช้ตัวละครนั้นเป็นใบที่2เนาะไม่ใช่เป็นใบที่2ดิเป็นครั้งที่2ในเกมนะครับพอเราใช้ครั้งที่2เสร็จปุ๊บเราก็จะได้การอัพแรงนะครับโดยจริงๆเรามีอากิระอยู่ข้างหลังเนาะจากการอัพแรงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นขั้น3ทันทีนะครับผมเนาะซึ่งเราเล่นกับลิเซคิดมัดเนี่ยมันก็ดูจะซ้ำซ้อนเนาะเพราะว่ามีทั้งอัพแรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็อัพแรงเพิ่มเติมอีกแต่ว่าตัวของลิเซคิดมัดเนี่ยเราใส่มาเพื่อเอาเซลล์นะครับเพราะเซลล์ของลิเซคิดมัดเนี่ยมันจะมีภูมิคุ้มกันการลดแรงการ์ดนะครับแล้วก็ตัวของแคปเลือดเนาะถ้าโดนตีเดี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นผมใส่ลิเซมาเพื่อทำให้ทีมมันอึดขึ้นเนาะลิเซคิดมัดนะครับก็ตอนนี้ก็อูตาเดอะโกสของเราก็ได้พักผ่อนนะครับอาจจะพักถาวรไหมไม่รู้นะครับต้องดูอนาคตว่าตัวมันจะได้กลับมาเล่นไหมนะครับผมหรือว่าจะไปแล้วไปรับยาวๆนะครับผมต่อมาเอฟเฟกต์3ดาวนะครับหลังจากตัวละครฝ่ายเรานะครับใช้ Passive Skill เนาะก็คือที่มีการตีสวนนั่นแหละนะครับตัวของลิเซเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์การโจมตีคลื่นนะครับ1ชั้นเนาะสูงสุดได้4ชั้นนะครับผมตามจำนวนเอฟเฟกต์การโจมตีคลื่นของตัวละครฝ่ายเราไม่มีองค์กรจะได้รับบัฟต่อไปนี้หมายความว่าเราได้รับสูงสุดเนี่ย4สแต็กนะครับแล้วก็ในแต่ละสแต็กเนาะก็จะมีผลแตกต่างกันไปนะครับผมเมื่อครบ1ชั้นนะครับความเสียหายที่ได้รับจากสกิลเดี่ยว1ครั้งนะครับจะไม่เกิน 40% ของ HP สูงสุดของตนเองพูดง่ายๆคือมีแคปเลือดให้แต่ว่าเป็นแคปเลือดที่ 40% นะครับผมต่อมาเมื่อครบ2ชั้นนะครับค่าความสามารถทั้งหมดเพิ่มขึ้น 6%เมื่อครบ3ชั้นเมื่อสร้างความเสียหายนะครับแอคแท็กของตัวละครนั้นเนี่ยจะกลายเป็น 1.2 เท่านะครับตลอดช่วงเวลาของสกิลนั้นเนาะแล้วก็เมื่อครบ4ชั้นนะครับการโจมตีด้วยสกิลเป้าหมายเดียวจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ 80% ของแอคแท็กและความเสียหายของสกิลนั้นเพิ่มขึ้น 25% เห็นไหมมันมีแต่เรื่องของการบัฟโจมตีทั้งนั้นเลยนะครับลิเซเนาะเพราะตัวฉะนั้นเนี่ยตรงมันเนี่ยดาเมจค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับแรงถือว่าแรงใช้ได้ครับแรงไม่น่าเกลียดแรงน่าเกลียดก็ได้มั้งนะแต่ส่วนตัวคิดว่านิชิกิน่าจะแรงกว่าเพราะว่านิชิกิระเบิดสแต็กเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะครับผมระเบิดดาเมจนะครับนี่แหละเนาะก็ตัวละครมันคร่าวๆประมาณนี้นะครับเป็นเด่นในเรื่องของการทำดาเมจจ๋าๆเพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็นสายทำดาเมจเนาะเป็น DPS นะครับเพราะฉะนั้นตัวของลิเซเนี่ยก็ดาเมจรุนแรงนะครับผมได้รุนแรงก็ในเมตานี้เนี่ยส่วนตัวคิดว่าเก่งเนาะแต่คำว่าโกงเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ในตอนนี้นะครับแต่ว่าไม่มีองค์กรมันเก่งอยู่แล้วครับมันโกงอยู่แล้วการที่มีตัวเก่งมาเพิ่มทีมมันก็เก่งขึ้นไปอีกนะครับหลายคนถามว่าตอนนี้แท็กไหนเก่งที่สุดผมบอกเลยว่าถ้าได้เปิดก่อนนะครับไม่มีองค์กรเนี่ยมันมีโอกาสที่จะชนะมากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันสามารถเก็บตัวละครคีย์หลักของฝ่ายตรงข้ามได้เลยเนาะเจออันเทสามารถเก็บโทกะแดงได้โทกะชุดแต่งงานเนาะถ้าเจอRO ก็สามารถเก็บอายาโตะหรือเอโตะหรือฮิเดะได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเจอไม่มีขออภัยเจอ CCG ก็สามารถเก็บไฮเซฟ้าหรือไฮเซมืดก็ได้นะครับตัวมันเนี่ยค่อนข้างเล่นได้หลากหลายเนาะสำหรับไม่มีองค์กรนะครับทีมมันมีครบเลยนะครับผมแทบทุกสถานะอย่างเดียวที่ผมคิดว่ามันไม่มีแล้วก็ดีแล้วที่มันไม่มีคือการตีแบบไม่สนแชร์ดาเมจนะครับเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยแม่งจะแรงมากนะครับทีมมันเนี่ยเนาะมาเรามาดูการปลดดาวนะครับปลดดาวที่สำคัญเนาะก็ไม่ค่อยมีนะส่วนตัวมองว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นจะมีแค่1อันหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดจะมีเป็นการหลุมดำเนาะน่าจะมีเป็นการหลุมดำนะครับอยู่ไหนเอ่ยอันนี้เนาะก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับตัวของลิเซเนี่ยจะได้รับการหลุมดำนะครับแล้วเอฟเฟกต์นี้จะถูกลบเมื่อทำให้ติดสถานะวีคนะครับประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็เฉยๆนะครับผมเนาะมีอันสำคัญก็คือมีการหลุมดำนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้ทำง่ายนะครับเนาะแล้วก็เราจะมาเทสกันใน RTA นะครับผมเนาะโดยทีมที่เราใช้นะครับเราจะใช้เป็น3ลิเซเลยนะครับผมนี่เนาะ3ลิเซนะครับใครที่ไม่มีตัวของลิเซที่เป็นเซลล์เนาะเซลล์คริสต์มาสนะครับสามารถใช้ฮิเดะแทนได้นะครับผมเนาะหรือต่อให้มีก็ใช้ฮิเดะแทนได้ขึ้นอยู่กับว่าชอบเล่นแบบไหนนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าแบบนี้มันเล่นง่ายกว่าเนาะเพราะว่าตัวแพสซีฟของลิเซเนี่ยการอัพการ์ดเนี่ยมันไม่สามารถใช้ฮิเดะช่วยในการอัพการ์ดได้นะครับผมเนาะการตีเบิร์นมันไม่ได้นับสแต็กให้ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาฮิเดะออกเนาะเราเอาลิเซมาเพื่อตีแพสซีฟนะครับแล้วก็มาอัพแรงแล้วก็ตัวมันเนี่ยค่อนข้างแรงอยู่แล้วแล้วก็มาเป็นภูมิคุ้มกันการลดแรงการ์ดด้วยนะครับเนาะเพราะว่าลิเซมีเซลเนี่ยมันก็ใช้แพสซีฟได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ลิเซวาเลนไทน์นะครับเอามาแท
งนะครับผมคริสต์มาสเอามาซัพพอร์ตวาเลนไทน์เอามาแทงนะครับชุดว่ายน้ำเอามาเป็นดาเมจเนาะแล้วก็นิชิกิเป็นดาเมจนะครับข้างหลังก็แน่นอนครับเป็นของอากิระไปนะครับผมเนาะตอนนี้อากิระเขามาแรงนะครับมาแรงเทสกันเลยดีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยเล่นเทสแบบใช้อูตาเนาะแต่ว่ามันเล่นค่อนข้างยากนะครับดาเมจมันเยอะแล้วแต่ว่าตัวซับมันน้อยกลายเป็นว่าดาเมจที่ได้เนี่ยมันก็ดรอปลงไปนะครับแล้วก็การซัพพอร์ตเพื่อนเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากเนาะเจอถึงก็ยกมือเลยนะครับยอมให้ก่อนตาแรกโอเคไปขอเจอคนที่แรงแดงได้ไหมเจอคนแรงแดงได้ไหมไม่อยากเจอแรงม่วงโอเคอีดอก13ไม่รู้ว่าแรงแดงไหมนะครับพลัง16,000ก็ขออภัย1,600,000นะครับเจอเป็นอันเทคุแรงม่วงนะครับเดี๋ยวเราจะยอมให้เขาเนาะแต่ว่าขอเทสหน่อยนะครับผมเนาะนี่โทกะเขายิงมาเนาะแล้วดาเมจก็แรงตามปกตินะครับในชิกิตีไปเนี่ยก็จะได้บัฟเห็นไหมแค่นี้เราก็ได้บัฟแล้วเรามีแคปเลือดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเล็งตัวของโทกะไปเลยนะครับผมด้วยการใช้ลิเซแดงไปก่อนนะครับแล้วก็อันนี้เราเห็นไหมเรามีนิชิกิกับลิเซเขียวเนาะเราจะเก็บไว้อย่างละใบนะครับเพราะว่าเทิร์นหน้าเราจะได้ใช้ได้เต็มกัดเนาะเห็นไหมเนี่ยสแต็กก็เยอะแล้ว2สแต็กแล้วนะครับปาบ3สแต็กนะครับเห็นไหมคือตัวมันเล่นง่ายนะครับตัวของลิเซคริสต์มาสเนี่ยไม่ใช่ขออภัยลิเซโตคืนเนี่ยลิเซหาดทรายราเมจก็คือฮินามิรับแทนก็แตกนะครับยืนไม่ไหวนะครับเขาบอกเลยว่าถ้าเก็บตัวคีย์เขาได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมที่ผมบอกเนาะก็คือถ้าได้เปิดก่อนแล้วก็มีงบปั้นในระดับหนึ่งเนี่ยไม่มีมังกรนี่คือจะเป็นทีมที่เก่งที่สุดแล้วนะครับผมเปิดก่อนก็เก่งครับโดนตีก็อึดในระดับหนึ่งนะครับถ้าไม่ได้ปั้นมาดีเนี่ยก็เอาไม่มีมังกรลงยากนะครับผมเพราะทีมค่อนข้างอึดเนาะในเรื่องของโล่ในเรื่องของการลดดาเมจนะครับเพิ่มออสแตทเพิ่มเบสสแตทที่เยอะในเจอ31ได้เทสนะครับอันนี้เขา CCG เนาะนะฮะมาได้เทสละเราโบกมือก่อนหวังว่าเขาจะไม่ออกนะครับขอเทสหน่อยอย่างนี้เรามีนิชิกิ2ใบเนาะแล้วก็ลิเซคริสต์มาสเราโดนเขาเรียกนะลิเซคริสต์มาสเราโดนมาร์คูนะครับเราโดนหลุมดำเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้เนาะเราใช้เป็นลิเซเขียวไป1ใบนะครับแล้วก็ตัวของนิชิกิเนาะแล้วก็อันนี้การ์ดไม่มีอะไรเลยก็นิชิกิไปเลยนะครับผมการ์ดไม่สวยเลยนะครับเทิร์น2นี่คือไม่สวยเลยแต่ว่าไม่เป็นไรครับหวังว่าเราจะปิดคิวเขาได้ในตอนแรกก็โอเคแล้วเรียบร้อยนะครับเราพยายามเก็บตัวตีหมู่ก่อนเนาะเพราะถ้าตัวตีหมู่เขาล่วงหมดแล้วเนี่ยจะเหลือตัวตีเดียวมันจะทำให้ตัวของลิเซ่เนี่ยมีโอกาสที่จะใช้แพสซีฟตีสวนได้นะครับผมประมาณนี้เนาะนี่มาดูกันว่าเขาเป็นยังไงครับเห็นไหมเรารับดาเมจแทนนะครับแล้วก็ตีสวนแรงนะครับแรงอยู่นะครับตอนนี้ TCG เขาอึดเนาะเพราะว่าเขาได้ตีแล้วนะครับผมตุ้มตุบนี่รับแทนนะครับรับแทนตีสวนนี่รับแทนตีสวนเป็นไงมันใช้ง่ายนะครับตัวการรับแทนเนี่ยปรับแพสซีฟตีทีมมันมีครบเลยนะครับผมบอกก่อนเลยนะว่าทีมมันมีครบนะครับในเรื่องของตีสวนลดดาเมจตีซ้ำนะครับไม่มีมังกรนี่คือมีครบทุกอย่างเลยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันมีการตีแบบไม่สนแชร์ดาเมจเนี่ยผมบอกเลยว่าทีมมันจะก๊อตมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งฮิตตัวที่เป็นปัญหาเวลาเจอก็คืออันเทคูเนาะอันเทคูที่เขาปั้นมาอึดๆเนี่ยมันมีโอกาสที่เขาจะยืนได้นะขาแข็งนะครับผมโอกาสที่เขาจะขาแข็งเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีโอกาสที่เราจะโดนสวนได้ถ้าโทกะเขาไม่ตายนะครับผมเนาะเพราะว่าอย่างที่โทกะเราก็รู้กันครับมันไม่มีเรื่องอื่นเด่นเลยนอกจากเรื่องของดาเมจนะครับประเคนดาเมจอีกฝ่ายก็แตกแล้วนะครับสำหรับโทกะเจ้าหญิงเนาะไม่ใช่เจ้าหญิงดิโทกะเจ้าสาวนะครับนี้เราก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะเราเก็บตัวตีหมู่ให้ได้ก่อนนะเพื่อลดเขาเรียกนะไม่ใช่เพื่อลดเพื่อเพิ่มอัตราการที่ลิเซจะตีเคาน์เตอร์ได้นะครับแล้วพอลิเซตีเคาน์เตอร์ได้บ่อยเนี่ยมันก็จะเก็บสแต็กง่ายเนาะหนานะครับโลหนานะครับยิ่งลิเซตีโลยิ่งหนานะครับแล้วก็ยิ่งลิเซเคาน์เตอร์โลก็ยิ่งหนาเช่นกันนะครับเพราะว่าการเคาน์เตอร์เนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์ขึ้นขั้นยอดเหมือนกันเนาะ
ทุกครั้งที่รีเซพูดง่ายคือทุกครั้งที่รีเซออกไปตีนะครับโล่เพื่อนจะหนา ถ้าไม่มีตัวลบโล่เนี่ยผมบอกเลยว่าลำบากนะครับไม่มีตัวลบโล่ไม่มีตัวที่ห้ามเด้งโล่นะครับผมซึ่งเราเล็งเขาอยู่แล้วเนาะตัวห้ามเด้งโล่ก็คือตัวของอ่าไฮเซมืดนะครับแล้วก็ตัวลบโล่ก็คือตัวของโทกะแดงนะครับผมเราเล็งเป็นตัวแรกอยู่แล้วของทีมอีกฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับที่เหลือปัญหาคือทำยังไงก็ได้ให้มั่นใจว่าเราสามารถปิดเขาได้นะครับส่วนตัวเนี่ยมองว่าค่อนข้างเก่งนะครับตัวมันค่อนข้างเก่งเลยนะครับแต่โกงเนี่ยอาจจะใช้คำนี้ยังไม่ได้นะต้องรอเทสจริงจังทีนึงเพราะว่าทีมที่ได้เนี่ยมันอาจจะมีทีมที่มันดีกว่านี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าทีมที่มันดีกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นทีมไหนนะครับผมซึ่งเราจะเล็งตัวของลิเซก่อนเลยนะครับอันตรายนะครับผมเราเล็งตัวของลิเซก่อนเลยเขายอมแพ้นะครับผมตัวของนิชิกิเนี่ยถ้ามีฮิเดะอยู่อย่าพยายามไปเล็งนะครับเพราะว่าฮิเดะเนี่ยมันฮิชิกิส่วนใหญ่เขาเลยนะแอคแท็กเขาจะเยอะสุดอยู่แล้วเนาะซึ่งฮิเดะเนี่ยมันจะมีรับดาเมจแทนเพื่อนนะครับถ้าเราตีเขาแล้วเลือดต่ำกว่า 50% เนาะแล้วไม่ตายนะครับเพราะฉะนั้นเล็งตัวของลิเซก่อนเลยแล้วตัวของลิเซเนี่ยมันมีตัวของแคปเลือดให้ด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเล็งลิเซได้เนี่ยเราจะได้เปรียบนะครับทีมนี้ก็เหมือนกันเนาะยิงฮิเดะก่อนเลยนะครับผมฮิเดะนี่คือตัวน่ารำคาญอันดับหนึ่งนะครับผมอย่างนี้น้องเราเห็นแล้วเนาะว่าเรามีลิเซ2ใบนะครับเรากดลิเซเลยนะครับเราพยายามกดลิเซเลเวล1เนาะเพราะว่ามันจะได้อัพแรงเป็นเลเวล3อยู่แล้วนะครับจากตัวของลิเซคริสต์มาสเนาะยกเว้นแต่ว่าจะโดนห้ามอัพแรงนะครับจะไม่อัพไม่ขึ้นเนาะอย่างเนี้ยเราโดนห้ามอัพแรงก่อนนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะเพราะตัวมันแรงอยู่แล้วนะครับเนี่ยขั้น1ดูขั้น1ตีนะครับล้าน3นะครับมีแคปเลือดเนาะโนโรก็เลยไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราดูเขาตีมาบ้างนะครับตอนนี้เราใช้ลิเซครบไปแล้ว2แรงเนาะจะสังเกตว่าลิเซเราไม่ได้อัพแรงเพราะว่าเราโดนห้ามอัพแรงจากนากินะครับหรือเปล่าห้ามอัพแรงนั้นน่าจะมาจากนากินะครับแต่อย่างโอเคว่าเขาตีเราไม่เข้าเลยโล่ที่ได้มันหนามากโล่มันหนามากนะไม่ใช่เขาตีไม่เข้าเขาตีเข้านะครับแต่โล่มันหนาโล่มันเลยไม่ค่อยลดนะครับเห็นไหมไม่ใช่เขาตีไม่เข้านะเขาตีเข้าแต่โล่มันเยอะเกินครับเพราะว่า 25% ของดาเมจที่สร้างเนี่ยมันเยอะมากนะครับลองคิดสภาพว่าถ้าเราตีดาเมจล้านหนึ่งเราก็ได้โล่มา 250,000 แล้วนะครับผมซึ่งเราตีขั้น3หรือขั้น2เนี่ยบางทีมันก็3ล้าน4ล้านนะครับเราก็ได้โล่มาล้านหนึ่งอย่างนี้นะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเจอสักประมาณตัว2ตัวแล้วกันเนาะสักตัว2ตัวนะครับผมอันนี้เราเจออันเทฟูนะครับเดี๋ยวเรายอมให้เขาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราขอตีก่อนนะครับไม่รู้ว่าเขาจะยืนให้เราตีไหมถ้ายืนให้เราตีเราก็จะยอมแพ้นะครับผมอย่างนี้มีตัวของพิเศษเนาะแล้วก็สแปมพิเศษไปเลยนะครับผมสแปมพิเศษไปการโจมตีคลื่นนี่คือเก็บสแต็กง่ายมากๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเก็บสแต็กยากเลยนะครับเก็บสแต็กง่ายมากเนาะตียิงมายิงไม่เข้านะครับจะมีก่อนเลยตัวนะครับเนี่ย4,900,000 นะครับเท่ากับว่าเราได้รับโล่เนี่ยเยอะมากนะครับถ้าไม่มีคาเนกิที่คอยตีลบโล่เนาะก็ตีไม่เข้าเลยนะครับผมบอกเลยว่าอันเทตีไม่เข้านะครับแล้วก็มีในเรื่องของการลดดาเมจอีกแล้วก็การบัฟออสเตตไม่ใช่เบสสเตตที่เยอะมากนะครับ30%นะครับผมน่าจะเป็นตัวที่เยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยมัน 24% หมดเลยนะอยู่ดีพี่เจ๊แกโดดมา 30% นะครับผมสำหรับน้องเจ๊นะครับRO ทีมอื่นเขาก็ไม่สู้นะครับด้วยความที่เรามาเป็นตีเดี่ยวเนาะเราสามารถแบบโฟกัส1ตัวละครให้เขาล่วงได้เลยนะครับเราสามารถโฟกัสตัวดาเมจหลักเขาให้แบบล่วงได้แน่ๆนะครับแค่เราต้องรู้ว่าเราควรจะเล็งตัวไหนก่อนนะครับอย่างนี้เนาะเราก็จะเล็งลิเซนะครับเขาก็ยอมแพ้นะครับท็อป2ท็อป3ก็ไม่ได้นะครับไม่มีองค์กรเปิดก่อนนี่ผมบอกเลยว่าโอกาสยืนรอดพ้นนี่มันยากมากนะครับถ้าไม่ได้เจอคนที่ปั้นแบบปั้นมาสุดจริงๆแทบไม่มีโอกาสได้ส่วนนะครับผมอันนี้เขาคนเดิมเนาะเดี๋ยวเรายอมแล้วเดี๋ยวเราไปตีกระต่ายดีกว่าคลิปมันจะนานนะครับผมเนาะแค่นี้ก็หลายคนก็น่าจะเห็นถึงความเก่งของการจะยอมให้เลยพี่ชายความเก่งของเจนะครับเจมาจุตินะ
ก็เดี๋ยวก่อนหน้านี้เนาะเล่นไปเรื่อย EP 1เราทำคลิป3ลิเซไปแล้วเนาะก็คือมีลิเซเขียวเก่าด้วยแต่ต่อมาเราจะทำคลิป4ลิเซไม่รู้ว่าจะรุ่งหรือจะรอดนะครับก็เอาไว้ให้กำลังใจกันได้นะครับผมเนาะ4ลิเซนะครับแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะถ้าไม่ได้เจออันเทที่เขาปั้นมาดีๆนะครับผมเรามาตีกระต่ายกันโดยทีมที่เราใช้ตีกระต่ายก็ทีมนี้เลยนะครับก็เน้นอัพแรงเน้นแพสซีฟตีทำให้ตัวกระต่ายติดตีบัฟแค่นั้นเลยนะครับผมวิธีการเล่นมันก็เหมือนเดิมนะครับเทิร์นแรกฮิเดะ2 ใบนะครับแล้วก็สแปมเทิร์นละใบนะครับแล้วก็เทิร์นที่4ก็2 ใบนะครับแต่ว่าตอนนี้มันมี4เทิร์นเนาะเทิร์นที่4เราไม่จำเป็นต้องกด2 ใบเรากดใบเดียวก็ได้นะครับแต่ถ้ามีเทิร์นที่5เนี่ยเทิร์นที่4ต้องกด2 ใบนะครับผมขอการ์ดสวยๆนะครับผมบอกเลยว่าถ้ารีเฟกเขียวขึ้นบ่อยๆนี่ดาเมจนี่ทะลุมากนะครับรวมเป็นขั้น3ให้ด้วยขอบคุณครับอะไรเนี่ยโอ้แล้วฮิเดะไม่ขึ้นไงอีกใบหนึ่งฮัลโหลเพื่อนเป็นลางครับเป็นลางครับการ์ดอย่างนี้เนี่ยรีเฟกตีใบที่1เห็นไหมอันนี้ตี2 รอบแล้วแต่ว่าการ์ดไม่โดนอัพนะครับเพราะว่ามันไม่นับของฮิเดะเนาะต้องตีใบของตัวเองนะครับถึงจะได้การอัพแรงเห็นไหมในขั้น2นะครับฟิงเขียวเต็มมือไปโอ้เพิ่งจะมาพี่ชายรีเฟกไปรีเฟกเขียวไปดาเมจแรงมากนะครับต่อให้เป็นกระต่ายก็เถอะนะครับแต่ว่าเทิร์น2นี่ล่อไป60 ล้านแล้วนะครับในนี้การเราไม่สวยนะถ้าการเราสวยนี่คะแนนมันจะพุ่งกว่านี้มากนะครับฮิเดะไม่ขึ้นเลยนะครับผมมาขึ้นใบอะไรใบท้ายนะพี่ชาย100 ล้านนะครับแรงมากนะครับนี่ขนาดฮิเดะไม่ได้ขึ้นบ่อยปั๊มบอดี้บัฟไม่ได้เยอะนะครับบอกเลยว่าแม่นางนี่ของจริงครับดูแอนิเมชั่นสักหน่อยดีกว่าดูแอนิเมชั่นกันดีกว่านั่นน่ะแอนิเมชั่นยาวมากนะแอนิเมชั่นคือยาวมากๆนะครับนี่ขนาดเขาเรียกอะไรนะการเราไม่สวยนะครับแต่ว่าไฮสกอร์นะครับเพราะด้วยความที่เป็น4 เทิร์นเนาะนี่ครับ12 ล้านนะครับนี่ใช้ทีมนี้เนาะในการปั๊มคะแนนนะครับวิธีการเล่นก็อย่างที่บอกไปเนาะก็ใช้ภาวนาให้ฮิเดะขึ้นบ่อยๆแล้วก็การพลังงานไม่ต้องขึ้นเยอะครับแค่นั้นเลย2 อย่างนะครับภาวนาแค่นั้นนะครับในการทำคะแนนบอสเนาะเพราะว่าเราไม่มีองค์กรเนี่ยมันยังไม่มีตัวลบการ์ดพลังงานนะครับอนาคตถ้ามีผมก็บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของลิเซชายหาดลิเซเจ๊แว่นนะครับเจ๊แว่นดีทุกอย่างนะครับสกิลความสามารถโมเดลอาร์ตแอนิเมชันนะครับผมเต็ม10ไม่หักครับไม่หักเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของลิเซไว้เจอกันคลิปหน้าผมก็ใครดูแล้วก็กดถูกใจกด subscribe ได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ